ียงกระซิบสั่งฉันฟังยังแววแจ้วแจ้วอยู่ในหูเหมือนเตือนใจอยู่หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เป็นศิลปินแห่งชาตินักแสดงนักร้องนักเขียนและนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากรายการอาหารในชื่อเชลชวนชิมนอกจากนี้ยังเป็นนักร้องลูกกรุงที่มีชื่อเสียงและมีผลงานเพลงโด่งดังมากมายอาทิเช่นบทเพลงสีชังขอโทษทะเลระทมรักหมอนและผลงานเพลงอื่นๆอีกมากมายขอโทษอย่าโกรธคืนที่พี่เคยนอนเคยนุ่นเคยให้ความอุ่นจากนุ่นภายในเมื่อเธอจากไปฉันก็เศร้าใจคอก็เหงาคอยหาเธอเราลือว่าคุณงามนักช่างน่ารักน่าพักดีน่าปลีรักใครหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เป็นโอรสคนใหญ่ในหม่อมเจ้าเฉลิมศรีสวัสดิวัฒน์สวัสดิวัฒน์กับหม่อมเจริญสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่28พฤษภาคมปีพุทธศักราช2469หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลเปาโลเมื่อวันที่27สิงหาคมปีพุทธศักราช2562เวลา 11:35 ด้วยเลือดศิลปินการขับร้องบทเพลงไทยเดิมบวกพรสวรรค์จากสายเลือดทำให้คุณชายกลายเป็นนักร้องวงดนตรีสุนทราภรณ์รุ่นแรกพอเรียนจบกลับมาร้องผลงานเพลงและออกแผ่นเสียงมีบทเพลงโด่งดังมากมายและได้รับเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องปีพุทธศักราช2551หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เป็นผู้มีความสามารถเฉพาะตัวสูงบวกกับการร้องเพลงศิลปะการแสดงการพูดและการเขียนบทความโดยเฉพาะการร้องเพลงไทยสากลมีเทคนิคการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวการเอื้อนการออกเสียงเต็มไปด้วยเสน่ห์มนต์ขลังนุ่มนวลอ่อนหวานและมีผลงานเพลงการอัดแผ่นเสียงรวม200บทเพลงด้วยตรการเปรียบหวานปานพึ่งหวานเดือนหานวลเอ้ยนวลนางไรอ้อยเจ้าช่างงามยอดย้อยแม่สาวน้อยบ้านบึงช่อมาลีดอกฟ้าไม่ควรร้างราแรมใครเมื่อก่อนเคยรักปักใจใหญ่ถึงมาทำใจให้ฉันโรย